บพี่เต้นะครับในคลิปนี้พี่เต้รีวิวมินิซับเพรสเซอร์ของดีจากแดนหมีขาวประเทศรัสเซียนะครับวันนี้ทดสอบกับ Luger 1022 นะครับผลการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมๆกันมีอีกเรื่องฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่เปียร์เดอร์ท่อรุ่นนี้นะครับยังมีเวลาอีก4วันนะครับที่จะติดต่อออกของนะครับไม่เช่นนั้นนะครับท่านหลุดจองนะครับโอเคครับชมคลิปครับ